สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายการ 5 minutes meal ทำอาหารง่ายๆภายใน5นาทีดิฉันแทนนี่มาจากประเทศไทยนะคะเป็นนักเรียนอยู่ในประเทศเกาหลีวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูที่ใครๆก็รู้จักคือต้มยำกุ้งของเรานั่นเองมาดูกันเลยค่ะ